สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับนิ่มที่มีไม้ค่ะทุกคนคะวันนี้นิ่มก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอเรีแอคชั่นคือบอกเลยว่ารายการช่วงหลิงอีถึงว่าจะจบไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอารมณ์คนดูยังไม่จบนะคือก็ยังกลับไปดูสเตจเก่าๆโมเมนต์เก่าๆในรายการช่วงหลิงอีซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะทุกคนซึ่งวิดีโอเรีแอคชั่นที่มินจะทำวันนี้นะคะเป็นของสเตจของหนุ่มช่วงหลิงอีกับเมนเทอร์เนเน่ค่ะทุกคนหรือ TA เนเน่ของเรานั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าสเตจนี้มีความแบบมิวสิคอลมีความเศร้าๆกลิ่นอายความรักที่ไม่สมหวังนะคะบอกเลยว่าดีงามมากๆกับสเตจนี้นะกับเพลงที่มีชื่อว่า It's Raining Because I'm Thinking of You นะคะที่ฝนมันตกก็เพราะว่าฉันกำลังคิดถึงเธอคือแค่ชื่อเพลงก็เศร้ามากไม่ไหวแล้วทุกคนซึ่งในสมาชิกในทีมนะคะก็จะมีหลินโมมีการหวานซิงมีอินเผิงมีอี้ฝานแล้วก็มีลีลุชเหล่าซือนะคะทุกคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ TA เนเน่นั่นเองโอเคถ้างั้นเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมเพลงนี้สเตจนี้พร้อมกันเลยค่ะทุกคนเริ่มใครเป็นกันบ้างที่ต้องกลับมาดูสเตจเก่าๆโมเมนต์เก่าๆหลังจากรายการจบลงทุกคนคิดถึงโมเมนต์นั้นโอเคเริ่มดูกันเลยค่ะหลิงโมคือแบบขึมมากไม่ชินดูสายตารอยยิ้มโอเคแล้วทำใจแบบว่าเพลงเศร้ามันเป็นเพลงเศร้าอินเผอมีความเอ็นดูน้องแบบแตะมือตุ๊กตาหมีเน่น่ารักมากทุกคนแต่บอกเลยว่าชุดคอสตูมน้องไม่ผ่านแต่ว่าหน้าน้องน่ารักนะคะให้อภัยเพลงเศร้าตอนนี้ก็คือแบบฝนตกอยู่นะแล้วน้องถือลมโอ้ดีรถถือตุ๊กตาหมีน่ารักเพลงเศร้าบอกเลยว่าอีป่านดีมากเสียงดีมากทุกอย่างแบบ everything แบบ perfect มากอินเผินนะคะหนุ่มแว่นน่ารักอยากจะยื่นมือทะลุไปแบบคว้ามือไว้อย่างเงี้ยหลิงโมกับเนเน่ทุกคนอันนี้เหมือนแบบว่าหลิงโมคือแบบคิดถึงช่วงเวลาคิดถึงคนรักเก่านะซึ่งก็คือเนเน่นะคะทุกคนมีแบบว่าแตะมือนิดหลินโมคือหูแดงมากทุกคนหวานซิ่งคือแบบอารมณ์เศร้ามาเต็มชี้มาที่ใจเลยรูดไทยหน่อยนะคะโอ้ยดีมากเสียงดีมากโหแล้วมือหลินโมแบบสั่นด้วยอารมณ์ความเศร้าทุกคนอันนี้คว้าไว้ก็คือคว้าไว้ไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นภาพคนรักในอดีตเพราะคนลุก
เสียงเน่คือเศร้ามาก也相逢关于你的一切脱身，可想念见缝插针，曾经拥有比爱而不得的残忍。 โอ้อันนี้คือแบบวิ่งสวนทางกันนะทุกคน คือมันไม่มีทางที่จะมาบรรจบแล้วคือแบบสวนกัน น้องนายแบบว้าว คือหลิงโม่ที่เป็นคนรักเก่าก็คือยังคิดถึงเนเน่อยู่นะ แต่ว่าทางเนเน่คือ ได้คนปลอบใจแล้วนะจ๊ะ ก็คือการหวังซิงนั่นเองป่วยฉันเมื่อชื่อนี่ทำไมมันเป็นนายไปได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่คือแบบอินกับสเตจมากทุกคนแบบสายตาส่งมากว่าแบบเศร้าอ่ะเศร้าโอ้คือสเตจนี้เป็นสเตจอีกสเตจหนึ่งที่แบบดีมากๆนะคะในรายการช่วงอีคือหนุ่มๆทำออกมาได้ดีมากคือแบบเพราะมันเป็นเพลงเศร้าด้วยแล้วแบบเสียงร้องที่ส่งออกมาโคตรเศร้าเลยทุกคนแต่ที่เมมยิ้มมันอดไม่ได้จริงๆหนุ่มๆหล่อมากคือเป็นอีกสเตจหนึ่งที่ดีมากจริงๆคือหลินโม่ทำออกมาได้แบบได้หล่อได้แบบได้เศร้าได้หล่อได้เศร้าได้หล่อมากสเตจนี้คือหลินโม่คือแบบหล่อมากแล้วคือเสียงอี้ฝานทุกคนคือแบบพอมาฟังเสียงอี้ฝานแบบชัดๆคือแบบมีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่แบบร้องเพลงเศร้าแล้วเสียงมีเสน่ห์ดึงความเศร้าออกมาได้แบบเต็ม10มากๆเลยทุกคนหวานซิ่งก็คือแบบคือแสดงสีหน้าท่าทางออกมาได้แบบว่าเศร้าดึงความเศร้ามาได้เต็ม10มากทุกคนแล้วก็เนเน่คือแบบเสียงร้องคือแบบเศร้าสายตาน้องคือแบบชัดเจนอะว่าแบบเศร้าอะทุกคนสเตจนี้บอกเลยนะคะว่าดีมากๆเป็นสเตจที่ควรค่าแก่การยกขึ้นหิ้งในการกลับไปดูแบบว่าวนลูปอะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบเนี้ยนะก็จบลงไปแล้วนะคะกับรีแอคชั่นของสเตจของเนเน่กับหนุ่มๆช่วงหลิงอีนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งติ้งเพื่อติดตามคลิปที่มันสปอยออกมาหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย